พี่ซาร่าย้ำนิดนึงนะคะว่าที่ดินแปลงนี้นะคะตั้งอยู่ซอยสุขุมวิทที่65นะคะหรือว่าซอยชัยพฤกษ์เจ้าของที่ดินนะคะก็มีโปรเจกต์ที่จะสร้างเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์7ชั้นนะคะจำนวน50ห้องนะคะถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ดูคลิปแล้วสนใจโปรเจกต์นี้นะคะสามารถที่จะติดต่อคุณแซมได้เลยสำหรับคนที่ดูแล้วนะคะมีอุดมการณ์เดียวกันมีความฝันเดียวกันนะคะก็ช่วยสานฝันนี้ให้เป็นจริงนะคะติดต่อคุณแซมได้เลยนะคะฝากเบอร์อีกรอบนึงนะคะเบอร์0987935696ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณนะคะ Ambassador and Smart Fashion นะคะร้านตัดสูตรชื่อดังซอยสุขุมวิท19กรุงเทพนะคะใกล้ๆเทอร์มินอล21ค่ะเข้าไปในซอย100 เมตรนะคะหน้าร้านมีที่จอดรถนะคะอยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้าเอกมัยเลยค่ะทางร้านนะคะก็รับตัดสูตรทั้งในแล้วก็นอกสถานที่นะคะราคาเป็นกันเองและก็บริการดีมากๆค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะก็เซ้งสิทธิ์การเช่าระยะยาวนะคะ20 ปีด้วยกันนะคะซึ่งเนื้อที่ทั้งหมดก็170ตารางวานะคะตั้งอยู่ซอยสุขุมวิท65หรือแถวนี้เรียกกันว่าซอยชัยพฤกษ์ซึ่งเจ้าของนะคะก็มีโครงการนะคะพร้อมใบอนุญาตก่อสร้างเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์นะคะเป็นตึก7ชั้นนะคะจำนวน50ห้องด้วยกันก็คือถ้าเกิดว่าพร้อมอยากทำโครงการนี้นะคะก็สามารถที่จะติดต่อคุณแซมได้เลยนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่ดูคลิปนี้นะคะแล้วก็สนใจโครงการนี้นะคะก็สามารถติดต่อคุณแซมได้โดยตรงเลยนะคะเบอร์0987935696สามารถโทรมาสอบถามหรือว่าพูดคุยรายละเอียดได้นะคะซึ่งพี่ซาร่านะคะก็มีภาพแล้วก็วิดีโอนะคะเดี๋ยวทีมงานเอาภาพกับวิดีโอขึ้นมาให้หน่อยนะคะสิทธิ์การเช่าระยะยาว20 ปีพี่ซาร่านะคะก็อยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้า BTS เอกมัยนะคะขวามือของพี่ซาร่านะคะก็คือวัดธาตุทองเป็นวัดธาตุทองพระอารามหลวงนะคะก็เป็นวัดดังในย่านเอกมัยและห้างใหญ่ๆที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะก็คือห้างเกตเวย์ค่ะซึ่งอยู่ติดกับสถานีเอกมัยเลยนะคะอันนี้นะคะพี่ซาร่านะคะก็จะพาไปดูที่ดิน170ตารางวาด้วยกันนะคะอยู่ในซอยสุขุมวิท65ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะก็เป็นสิทธิ์ในการเช่าระยะยาวนะคะ20 ปีเลยทีเดียวสถานที่ใกล้เคียงแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะวัดธาตุทองพระอารามหลวงนะคะก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ประมาณ700 เมตรเท่านั้นนะคะเดินไปก็ถึงนะคะเกตเวย์เอกมัยก็ห่างจากแปลงที่ดินแค่ประมาณ1 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะคะก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 1.3 กิโลเมตรสถานีขนส่งผู้โดยสารเอกมัยนะคะอยู่ห่างจากแปลงที่ดิน 1.4 กิโลเมตรค่ะสนามไดกอล์ฟ42 TF นะคะก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 7.5 กิโลเมตรค่ะโรงพยาบาลห้วยน้ำไทยก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินนะคะแค่ 2.8 กิโลเมตรค่ะตลาดสุข71 พลาซ่านะคะก็อยู่ห่างจากแปลงที่แค่ 1.7 กิโลเมตรบิ๊กซีซุปเปอร์เซ็นเตอร์สาขาเอกมัยนะคะห่างจากแปลงที่ดินแค่ 2 กิโลเมตรค่ะสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 1.3 กิโลเมตรค่ะท่าเรือกรุงเทพคลองเตยนะคะก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 5.5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะพี่ซาร่าย้ำนิดนึงนะคะว่าที่ดินแปลงนี้นะคะตั้งอยู่ซอยสุขุมวิทที่65นะคะหรือว่าซอยชัยพฤกษ์เจ้าของที่ดินนะคะก็มีโปรเจกต์ที่จะสร้างเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์7ชั้นนะคะจำนวน50ห้องนะคะถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ดูคลิปแล้วสนใจโปรเจกต์นี้นะคะสามารถที่จะติดต่อคุณแซมได้เลยสำหรับคนที่ดูแล้วนะคะมีอุดมการณ์เดียวกันมีความฝันเดียวกันนะคะก็ช่วยสานฝันนี้ให้เป็นจริงนะคะติดต่อคุณแซมได้เลยนะคะฝากเบอร์อีกรอบนึงนะคะเบอร์0987935696ค่ะย่านนี้นะคะก็อยู่ใกล้ๆเอกมัยนะคะก็เป็นย่านเศรษฐกิจอีกที่หนึ่งของกรุงเทพนะคะและถ้าเราดูจากสตรีทวิวนะคะย่านนี้เป็นย่านเศรษฐกิจจริงๆนะคะแล้วก็ผู้คนพลุกพล่านมาก
ดูจากการถ่ายของเราในวันนี้นะคะมีรถขับไปขับมาเยอะเลยนะคะซึ่งตั้งแต่พี่ซาร่ามาถ่ายคลิปนะคะยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เห็นชาวต่างชาติเดินไม่ต่ำกว่า200คนแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ถนนสุขุมวิทนะคะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าซอยสุขุมวิท65กันนะคะซึ่งซอยนี้ก็สามารถที่จะทะลุออกสุขุมวิทซอย71ได้ซึ่งสุขุมวิทซอยค่ะก็คือแยกพระโขนงไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยบรรยากาศซอยนี้นะคะก็จะเป็นคอนโดมิเนียมแล้วก็อพาร์ตเมนต์ส่วนใหญ่นะคะซอยนี้จริงๆบางคนเขาก็เรียกซอยชัยพฤกษ์เลยนะครับใช่ค่ะก็คือเป็นซอยชัยพฤกษ์เราขับเข้าไปประมาณ200 เมตรโดยประมาณขับเข้าไปไม่ลึกนะคะถึงแปลงที่ดินสิทธิ์การเซ้ง20 ปีใช่ไหมครับ20 ปีเลยค่ะเป็นการเช่าระยะยาวเลยนะคะก็เนื้อที่เราจะพาไปดูนะคะก็170 ตารางวาด้วยกันเจ้าของนะครับก็แถมใบอนุญาตก่อสร้างเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์จำนวน7 ชั้นจำนวน50 ห้องนะคะก็มีแบบมีแผนอยู่แล้วนะคะตอนนี้เราก็ถึงหน้าที่ดินแล้วนะคะก็อยู่ทางขวามือนี่เองนะคะอยู่ติดกับคอนโดมิเนียมอยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะคะครับใครมาไม่ถูกโทรหาคุณแซมได้ใช่ค่ะหรือว่าจะขับตาม GPS ที่เราปรับไว้ในคลิปก็ได้เรากำลังพาทุกคนออกไปสู่อีกทางหนึ่งเป็นทางออกก็เดี๋ยวเมื่อกี้เราเข้าทางซอยสุขุมวิท65นะคะเดี๋ยวซาร่าจะพาทุกคนนะคะออกไปทางซอยปรีดี25นะคะซึ่งสามารถทะลุออกสุขุมวิท71หรือว่าพระโขนงได้คุณซาร่าเห็นไหมครับผมสังเกตว่าซ้ายขวามีแต่คอนโดอพาร์ตเมนต์ใช่ค่ะซอยนี้จะเป็นซอยคอนโดอพาร์ตเมนต์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วเราไปรีวิวไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เรานับชาวต่างชาติได้ใช่ค่ะ50 คนแล้วนะชาวต่างชาติเยอะค่ะในซอยนี้นั่นก็หมายความว่าย่านนี้คือย่านเศรษฐกิจดีใช่ค่ะจริงๆสุขุมวิทเนี่ยก็เป็นย่านใจกลางเมืองกรุงเทพเลยนะคะเป็นย่านเศรษฐกิจเลยเพราะว่าซอยนี้เนี่ยก็อยู่ใกล้ๆทองหล่ออยู่ใกล้ๆเอกมัยอยู่ใกล้ๆอโศกนะคะซึ่งเป็นศูนย์รวมของความเจริญเลยก็คือถ้าเกิดว่าต่างชาติมาเนี่ยที่เนี่ยก็จะเป็นศูนย์รวมเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับการพาณิชย์เลยค่ะถูกครับสุขุมวิทก็น่าจะขึ้นชื่อว่าเป็นที่ดินที่มีราคาและทำเลค่อนข้างดีนะคะน่าจะเบอร์ 1เลยละใช่ของประเทศไทยสุขุมวิทนะครับบางรักเราก็ขับมาเรื่อยๆนะคะก็จะมีป้ายปรีดี25นะคะทางท้ายซอยเนี่ยที่พี่ซาร่าพามาเนี่ยก็อาจจะคดเคี้ยวนิดนึงเพราะว่าเป็นทางหมู่บ้านนะคะเป็นชุมชนนะใช่ค่ะเป็นชุมชนอยู่ในเขตชุมชนนี่ตรงนี้แล้วเนี่ยซอยนี้ที่เราจับภาพหยุดไว้ค่ะก็สามารถที่จะขับตามได้เลยมาง่ายๆนะคะถนนส่วนกันได้นะคะตรงนี้ตีว่าคลิปวิดีโอที่เราถ่ายให้ดูนี่เป็นการเซอร์เวย์แล้วก็ไกด์นำทางใช่ค่ะเผื่อใครมาดูที่แล้วก็พาเที่ยวพาชมเผื่อใครไม่เคยมาเลยก็ดูในคลิปเราก็ถือว่าเป็นประโยชน์อีกรูปแบบหนึ่งจะได้เห็นสภาพแวดล้อมจริงๆนะคะใครมีทีวี50 นิ้ว100 นิ้วก็เปิดดูแล้วก็นอนดูที่บ้านได้เลยว่าแปลงที่ดินอยู่ตรงไหนบ้างนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็เซฟเก็บไว้หรือจะเอาไปให้คนที่มองหาที่ดินโซนสุขุมวิทอยากจะลงทุนค่ะก็ย้ำนะคะว่าที่ดินผืนนี้นะคะก็อยู่แขวงพระโขนงเหนือนั่นเองเขตวัฒนากรุงเทพนะคะตอนนี้พี่ซาร่าก็กำลังออกซอยสุขุมวิท71นะคะซึ่งถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปนะคะเราก็จะออกคลองตันออกรามคำแหงออกบางกะปิได้นะคะแต่วันนี้พี่ซาร่าจะพาทุกคนเลี้ยวขวาเพื่อที่จะออกถนนสุขุมวิทอีกด้านหนึ่งก็ไฟแดงที่เราเห็นนะคะก็เป็นแยกพระโขนงฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะก็เป็นซอยปรีดีนั่นเองนะคะก็ไล่ไปเลยนะคะปรีดี1 2ฝั่งที่เรามาเมื่อกี้ก็เป็นปรีดี25นะคะความสะดวกสบายในย่านนี้ก็รถไฟฟ้ามีค่ะวินมอเตอร์ไซค์มีใช่ค่ะที่เราเห็นด้านหน้าก็เป็น
รถไฟฟ้าพระโขนงนะคะสถานีพระโขนงถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปก็จะออกอ่อนนุชเลยนะคะแต่ว่ารันเวย์เครื่องบินส่วนตัวยังไม่มีเนาะโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะคะตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปอโศกกันครับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ถ้ามีประโยชน์ต่อคนที่หาโซนสุขุมวิททักเรามาได้เลยค่ะครับสวัสดีครับ